UMHN Umzanga Shanga Umzanga ประเทศเอสวาตินี 99.9% ไม่น่าจะเคยได้ยินชื่อ เรารู้ว่าเราอยู่ที่แอฟริกาเมื่อเราเห็นทุกคนแบกของไว้บนหัว น้ำทะเลใส่ขวดแบบนี้นะคะสำหรับล้างซวยอ่ะศาลแห่งแรกในประเทศไก่หายมาที่ใต้ต้นไม้แห่งนี้ เอเมนเขาเอาหน้ากษัตริย์มาใส่เป็นผ้าถุงเลยนะคะทุกคน but you sit on his face though โอ้ I feel like a bit like Bob Marley how you called it Emahala. Emahala มิ้นกำลังจะเดินทางไปประเทศเอสวาตินี ประเทศที่คนกว่า 99.9% ไม่น่าจะเคยได้ยินชื่อ ประเทศนี้เป็นประเทศเล็กๆ ขนาดเล็กกว่าจังหวัดกาญจนบุรีบ้านเรา ตั้งอยู่ทางตอนใต้ของทวีปแอฟริกา ไม่มีทางออกสู่ทะเล โดยทางฝั่งบน ซ้าย ล่าง ติดกับประเทศแอฟริกาใต้ ส่วนฝั่งขวาติดกับประเทศโมซัมบิกค่ะ ที่นี่ปกครองโดยระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์แบบเบ็ดเสร็จประเทศเดียวในแอฟริกา ประเทศนี้เคยเป็นข่าวดังเมื่อ 3-4 ปีก่อน ที่พระเจ้าอึมสวาตีที่ 3 ซื้อรถ BMW 100 กว่าคัน โรลส์รอยซ์หลายสิบคัน เพื่อแจกจ่ายให้กับพระมเหสี ลูกๆ แล้วก็ราชวงศ์ของพระองค์ ในขณะที่ประชาชนอดอยากแล้วก็ไม่มีอะไรกินนำไปสู่การประท้วงแล้วก็เป็นข่าวใหญ่ทั่วโลกเลยค่ะ Eswatini is currently facing an economic crisis with a shortage of gas, food, and other resources. More than half of Eswatini's more than 1 million citizens live in poverty, while King Mswati is known for his lavish lifestyle, including owning expensive cars and palaces. ประเทศเอสวาตินีเคยชื่อว่าสวาซีแลนด์ แต่ในวันครบรอบอายุ 50 ปีของพระเจ้าอุนสวาตีที่ 3 พระองค์ก็ตัดสินใจที่จะเปลี่ยนชื่อประเทศจากสวาซีแลนด์เป็นเอสวาตินีเพราะพระองค์บอกว่าเวลาพระองค์ไปออกงาน คนชอบสับสนว่าพระองค์มาจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ กษัตริย์อุนสวาตีที่ 3 ถือว่ารวยมากๆไม่ใช่แค่รวยเฉพาะการเงินนะคะ แต่รวยภรรยาด้วย เพราะพระองค์เนี่ยมีมเหสี 16 องค์ สนมอีกนับไม่ถ้วน Swaziland's king will be marrying for the 16th time daughter of former South African President Jacob Zuma, and now she will become the 16th wife of King Mswati III. ในขณะที่พระบิดาของพระองค์เนี่ยก็มีพระมเหสีมากกว่า125 คนค่ะ โดยพิธีการคัดเลือกพระมเหสีของพระองค์เนี่ยน่าสนใจมาก ในทุกๆปีประเทศเอสวาตินีจะมีการจัดงานที่ชื่อว่าลังกาหรือว่ารีดแดนซ์ ที่จะให้หญิงสาวบริสุทธิ์จากทั่วทั้งประเทศหลายพันคนเดินทางเข้ามารวมกันที่พระราชวังของพระองค์ แต่งกายด้วยชุดประจำชาติ ซึ่งก็จะเป็นการแต่งผ้าต่างๆ มีสร้อยคอแล้วก็เปลือยอก โดยเดินทางเข้ามาพร้อมกับมีด1 อัน โดยในพิธีเนี่ยนะคะก็จะมีการนำมีดเนี่ยไปตัดต้นกกต่างๆ เพื่อมาซ่อมแซมราชวังตามพิธีแบบดั้งเดิม และหลังจากนั้นก็จะมีการเต้นการแสดงต่างๆ หลังการแสดงจบลงเนี่ยนะคะ กษัตริย์ก็จะทำการเลือกพระมเหสีค่ะ โดยพระองค์เนี่ยก็ได้เลือกพระมเหสีจากงานนี้ไปแล้ว 14 องค์ โดยครั้งล่าสุดก็เมื่อปีที่แล้วนี่เอง โดยปีนี้เป็นฤกษ์งามยามดีที่มินจะได้ไปร่วมงานนี้ด้วย ไม่ได้ในฐานะผู้เข้าร่วมนะคะ ไปในฐานะผู้ดูค่ะ มาถึงเรื่องเศร้าของประเทศเอสวาตินีบ้าง ประเทศนี้เนี่ยถือว่ายากจนมากๆ โดยคนกว่า 60% ใช้ชีวิตอยู่ต่ำกว่าเส้น poverty line รายได้ต่อครอบครัวเนี่ยก็ประมาณไม่ถึง 100 บาทต่อวัน แล้วคนตกงานเป็นจำนวนมาก อาชญากรรมก็เยอะมากๆค่ะ ที่น่าเศร้าไปกว่านั้นคือประเทศนี้มีอายุขัยเฉลี่ยแค่ 50 ปีเท่านั้นเอง ที่เป็นแบบนั้นเพราะประชากร 1 ใน 3 ติดเชื้อ HIV หรือเชื้อเอดส์เนี่ยนะคะ โดยถ้าเราได้เห็นผู้ชายเดินมา 4 คนเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นเอดส์ไปแล้ว 1 คน ผู้หญิงเดินมา 3 คนเป็นเอดส์ไปแล้ว 1 คนค่ะ ที่เป็นแบบนี้ก็เป็นเรื่องของสาธารณสุขแล้วก็เรื่องการป้องกันอะไรต่างๆ ที่ยังไม่ได้ทันสมัยหรือก้าวหน้ามากนะคะ มาถึงเหตุผลที่ว่าแล้วทำไมมินถึงไปประเทศเอสวาตินีที่มินไปประเทศเอสวาตินีก็เพราะว่าที่นี่มีคนไทยอาศัยอยู่1 คน
ชื่อว่าน้องแป้งค่ะ แล้วเธอก็เป็นคนส่งข้อความมาชวนมินไปเที่ยวบอกว่าพี่มิ้นมาเที่ยวประเทศเอสวาตินีสิหนูเป็นคนไทยคนเดียวที่นี่แล้วหนูก็เหงามากพูดมาถึงตรงนี้แล้วอยากรู้เราไหมคะว่าประเทศเอสวาตินีประเทศนี้หน้าตาเป็นยังไงมินก็อยากรู้แล้วเหมือนกันค่ะก็เดี๋ยวเราเดินทางประมาณ40ชั่วโมงไปกันเลยค่ะนี่เป็นเรานะคะแล้วก็กระเป๋าปลายทางที่โจฮันเนสเบิร์กนะคะสวัสดียามเช้าบน Business Class ที่แรกใหม่มาของสายการบินเอธิโอเปียแอร์ไลน์ค่ะตอบโจทย์ไปมากก็คือการนอนยาวมาเลยอย่างอื่นอาจจะไม่ได้หรูหรามาเฮาเหมือนสายการบินอื่นๆนะแต่ว่าก็โอเคมากๆเลยค่ะหลังจากนี้นะอาจจะไม่ได้เห็นบินถ่ายจนกว่าจะได้เจอน้องแป้งนะเพราะการเดินทาง40ชั่วโมงนี่มันยาวนานนะคือบินไปลงที่กรุงอาดิสอาบาบาแล้วก็ไปเปลี่ยนเครื่องที่โจฮันเนสเบิร์กอีกทีหนึ่งค้างคืนต่อรถเข้าไปที่เอสวาตินีแล้วทางน้องแป้งแล้วก็สามีเนี่ยก็จะมารับที่ชายแดนเอสวาตินีค่ะที่บอกว่าจะไม่ถ่ายเพราะว่าโจเบิร์กมันก็ไม่ได้ปลอดภัยนะทุกคนยิ่งถ้าเราไม่ได้ตั้งใจไปแค่ผ่านเราไปยืนแกว่งกล้องก็กล้องอาจจะหายตั้งแต่วันแรกเลยก็ได้ส่วนที่เอสวาตินีจริงๆก็ลุ้นๆอยู่เพราะว่าน้องแป้งบ้านเขาก็เคยโดนปล้นนะด้วยอาวุธนะคะความยึดเหนี่ยวในใจของมินครั้งนี้ก็คือประกันการเดินทางกับมินทำประกันการเดินทางกับ Shop Travel Buddy นะคะเราก็ตั้งใจไว้เลยว่าไม่ว่าจะเป็นกล้องกระเป๋าตังค์มือถืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ของมีค่าต่างๆนะคะถูกปล้นถูกจี้ถูกอะไรนะคะเอาไปเลยมินไม่สู้มินรักษาชีวิตไว้ค่อยไปแจ้งความเอาใบแจ้งความนี่นะไปเคลมคืนกับชับค่ะโดยเคลมคืนได้ตามมูลค่าจริงนั่นแหละก็ต้องไม่เกินที่ระบุไว้ในกรมธรรม์ที่เราทำมาด้วยนะคะรู้ไหมว่าขนาดพาสปอร์ตมินเพิ่งรู้เหมือนกันถ้าถูกขโมยไปนะคะค่าทำพาสปอร์ตใหม่ชับเขาก็เคลมคืนเหมือนกันนะคะ1,100 หรือ 1,500 บาทอ่ะเฮ้ยคุ้มสุดๆเลยอ่ะถ้ากระเป๋าดีเลย์ไฟดีเลย์ซึ่งมีเกิดประจำที่แอฟริกานะคะเขาก็จะเหมาจ่ายเลยทุก6ชั่วโมง 4,000 บาทไม่ต้องเก็บบินใบเสร็จไปเบิกอะไรทั้งนั้นส่วนถ้ากระเป๋าเดินทางหายหรือเสียหายจากการขนส่งหรือว่าจะเป็นสายการบินหรือโรงแรมเนี่ยนะคะเขาก็เคลมคืนให้ตามจริงเหมือนกัน Good morning, ladies and gentlemen. You come from Good the morning flight ค่ะ deck. แล้วตอนนี้นะคะพี่ชับโตแรงมากถ้าเดินทางไปไหนเราไม่ทำประกันการเดินทางเราชับว่าขาดทุนค่ะทุกคนแคมเปญเนี่ยค่ะชื่อว่าชับ Travel Buddy ความคุ้มครองที่ใช่กับโปรที่คุณชอบต่อแรกรับไปเลยส่วนลด 18% แค่ใส่โค้ด IRA 18ต่อที่2ชำระเบี้ยประกันตั้งแต่500 บาทขึ้นไปก็จะรับ e-voucher ไปเลือกใช้กันได้เลยไม่ว่าจะเป็น Grab Lazada Trip.com Let's Relax Starbucks แล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะมูลค่าสูงสุดไม่เกิน700 บาทคุ้มมากอ่ะคุ้มงงคือถ้าไม่ซื้อก็คือขาดทุนแล้วนะตอนเนี้ยว่าความคุ้มครองของชับนะก็รวมไปถึงการถูกแม่มดในเอสวาตินีขี่ไม้กวาดชนด้วยค่ะ งงที่เอสวาตินีนะคะถึงแม้จะนับถือศาสนาคริสต์เนี่ยแต่เขาจะเชื่อเรื่องแบบแม่มดหมอผีเรื่องต่างๆมากมายที่ขี่ไม้กวาดบินล่อนไปทั่วถึงขนาดที่ว่ามีกฎหมายออกมาว่าห้ามแม่มดขี่ไม้กวาดสูงเกิน150 เมตรเพื่อจะได้ไม่มาชนพวกเฮลิคอปเตอร์หรือว่าเครื่องบินค่ะงงดิมันมีกฎหมายจริงๆทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอกันที่เอสวาตินีนั่งเครื่องบินนั่งรถไปไม่ได้ขี่ไม้กวาดไปค่ะไปค่ะตอนนี้ไม่อยู่ที่ดาวของเอสวาตินีนะคะก็ข้ามมาอยู่ฝั่งนี้แล้วเรียบร้อยนะแวะมาเข้าห้องน้ำค่ะสิ่งที่เห็นคือกล่องคอนดอมขนาดใหญ่มากเลยค่ะเต็มไปหมดเลยเพราะว่าที่นี่อย่างที่บอกมีปัญหาเรื่อง HIV เยอะมากนะคนเขาจะมีเพศสัมพันธ์โดยไม่ป้องกันกันเยอะค่ะโดยเฉพาะรุ่นเด็กๆเนี่ยคือเกือบ 30% ของคนในประเทศเป็นนะเขาก็พยายามรณรงค์ให้ใช้ถุงยางแล้วก็แจกถุงยางฟรีเดี๋ยวเราไปเจอน้องแป้งกันดีกว่าเขาบอกว่าจะมาช้านิดนึงเดี๋ยวเราไปนั่งรอค่ะนี่ค่ะแป้งน้องแป้งค่ะทุกคนมารับแล้ว sorry เราออกจากด่านมาแล้วค่ะทุกคนเจอตำรวจเรียกฮายสวัสดีค่ะ ลูกค้าสวัสดีนะมินยังลูก สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ You wanna hold the camera? Of course. Here you go. ฮัลโหลนี่ค่ะนี่ค่ะลูกเป็นคนถือให้ชื่อน้องอะไรนะคะ ลูกค้า
ลูคัส สวัสดีลูคัส ขอบคุณที่ถือกล้องให้พูดไทยได้ไหมเรา You can speak Thai พูดไทยได้ไหมอ่ะ I can speak English and Thai. good you then you see you Hello. and then if you pan here then you see me ถนนที่นี่เขาดูไม่ค่อยถน ไม่ น ดี ดู เลย แบบว่า ถนน ถนนไม่ค่อยมีสติอ่ะ ใช่แล้วมีสปีดบัมอ่ะ อยู่ดีๆก็มีสปีดบัมเมื่อกี้ขับมา 70 แล้วเราต้องเบรก So many. อยู่ดีๆก็มีสปีดบัม I hardly come to this border. วัวที่นี่นะคะคือวัวเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดวัวของเขาคือทองนี่ค่ะคือสตรีทคอน Yeah Maize. The granny has changed. โอเค นี่ก็คือเป็นอาหารสเตเปิลฟู้ดของที่นี่นะคะคือข้าวโพดนั่นเอง เพราะว่าปลูกทนปลูกง่าย ทนแล้งทุกอย่างดีหมด Normal maize. เหี่ยวดีค่ะ เขาย่างได้สุกมากเหมือนแบบสุกไปแล้ว3 วันน่ะ คน Oh you wanna see Can you hold this one for me Okay you hold Thank you ด่านตรวจค่ะ ตรวจกระเป๋า Yeah I can wait this while Yoga mat Aquaquatis Cashew nuts Sauce I no problem มาแล้วค่ะ Oh, no. Eat them. So this is like the place where they check everything I think They I'm do, done. They check like what you bring in and I think they're mostly looking for drugs. They're also looking for any meat to prevent foot and mouth disease into the country. okay So like raw meat like Raw kind of meat. thing Yes. Okay เห็นไกลๆตรงนู้นเลยนะคะ คือโรงงานผลิตน้ำตาลนะคะ เพราะว่าที่เนี่ยเขาปลูกอ้อยเยอะมากแล้วก็มีน้ำตาลนะส่งออกไปทั่วโลกนะคะ ที่ผ่านมาก็จะเห็นเลยว่ามันเป็นไร่อ้อยทั้งนั้นเลยนะเนี่ย มีไร่อ้อยทั้งแบบเด็กแบบโตแบบหมุนเวียนไปเรื่อยคือมีอ้อยตลอดทั้งปีแน่นอนนะคะนี่ค่ะคือทางเข้าโรงงานผลิตน้ำตาลนะคะเราขับผ่านมาเป็นแบบหลาย10 นาทีนะคือไร่อ้อยเขาใหญ่ขนาดนั้นเลยนะเนี่ยนะก็จะมีรูปตัวอักษรนะเป็นรูปไร่อ้อยสัญลักษณ์ไร่อ้อยเป็นรูปอ้อย RES แล้วก็อ้อยที่นี่นะคะถ้าเป็นธุรกิจใหญ่ๆนะเกิน 50% น่ะจะเป็นของกษัตริย์ค่ะที่เหลือก็เป็นของบริษัทเอกชนใช่ไหมจ๊ะใช่ก็คือกษัตริย์อ่ะเขาจะมีหุ้นไปหมดนะในธุรกิจใหญ่ๆของทั้งประเทศเกิน 50% อย่างโรงงานน้ำตาลนะคะน้องแป้งก็บอกว่าเขามี 52% ใช่ไหม52-53%ก็คือเป็นเจ้าของนั่นเองค่ะนั่นก็เป็นสาเหตุว่าทำไมกษัตริย์ถึงรวยจัดๆนะรวยจัด อันนี้บ้านที่เราอยู่ในหมู่บ้านที่เรา ๆ อยู่ อยู่ในบ้านตรงนี้เลย ใช่หมู่ ติด บ้าน ไฮเวย์ทางนี้นะคะ yes ทำไมที่นี่ต้องอยู่เป็นหมู่บ้านอ่ะ เพราะว่าปลอดภัยไม่งั้นถ้าไม่อยู่ในหมู่บ้านเนี่ยก็คือโจรเยอะ เคยโดนขึ้นด้วยใช่ไหม ใช่ค่ะ ก็คือตอนนั้นอะที่ปังอยู่กับพ่อแม่ด้วย แล้วปังเพิ่งคลอดลูกมาประมาณ35 วัน แล้วก็โจรขึ้นมาประมาณตี 2แล้วโจรก็พังประตูทุกห้องเลย แล้วก็ถีบประตูเข้าไปในห้องแม่ แล้วก็เอามีดฟันตรงหัวแล้วเลือดไหลเต็มเลย ส่วนพ่อเนี่ยมันมากัน2 คน ส่วนพ่อก็คือเขาเอาเหล็กอะตีแล้วพ่อบ็อกซ์ไปเนี่ยก็คือแบบตีตรงเนี้ยแบบเย็บเต็มเลยอะเลือดไหลเต็มเลยแล้วขังเขาไว้ในห้องน้ำคือโจรไม่รู้ว่าเราอะอยู่ตรงนั้น เพราะว่าปังอยู่ห้องใกล้ๆกับโรงจอดรถคราวเนี้ยเราก็เลยโทรตำรวจโทรหาตำรวจประมาณคือตำรวจก็อยู่ไม่ไกลกันมาก แต่ว่าตำรวจใช้เวลาประมาณ30 นาทีคือนานมากคือโจรไม่เอาอะไรไปเลยนอกจากเงิน ก็คือเราไม่ได้มีแบบเงินสดอะเราใช้บัตรมันเอาไปประมาณ50 แลนี่ โอ๊ยตายละ คิดเป็นเงินไทยคือเท่าไหร่เอง 100 บาท โอ๊ยตายละ นั่นแหละ ตามเข้าไป Thank you Fabio Hello Wow so cool What's your name Bigfoot hello hi Look at name it since small Bigfoot how are you Which breed are you Oh my gosh Oh kiss อันนี้เดี๋ยวพี่มิ้นห้องน้ำ
ได้ห้องน้ พี่มิ้นนอนห้องนี้ No, I want to show Namin. ำโอเค thank you thank you please show โอ please เค show โอเคโชว์นั้น โอ้ thank you ค่ะว้าวห้องน่ารักจังเลยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ พี่มิ้นเอาของวางตรงนี้ได้นี่ผ้า ได้ ช็ดตัว เลย ผ้าช็ดหน้า ได้เลยโอเค แล้วก็อันนี้ของที่จะเอาไปซักก็ใส่ ได้เลย นี่ มินจะเอาของเพิ่มให้น้องแป้งนะคะเพราะว่าขนมันเยอะจริงๆกระเป๋าใหญ่ไม่ใช่อะไรของน้าหญิงก็ดีค่ะตลาดวิกตอเรียมารับของซะแป้ง โอ้ยจันนุ๊กอะชอบมากเลยไดมอนด์เกนไม่เอาไม่เอา นี่ค่ะแล้วก็แบบแป้งนะอันนี้นะคะแต่ว่าแต่อันนี้ไม่ถูกพี่มินซื้อมาค่ะปลาเค็มที่เป็นพริกปลาเค็มน้ำพริกที่เรา พี่น้ำปลาหวานน้ำพริกกรอบไม่กรอบน้ำพริกนรกไม่นรกเราไม่ค่อยมีคนมาเยี่ยม ไม่มีเพื่อนไม่มีใครครบ คนไทยคนเดียวก็อย่างนี้แหละ เราคนไทยคนเดียวที่นี่ใช่ไหม ใช่ค่ะคนไทยคนเดียวที่ประเทศเอสวาทินีค่ะ น่ารักมากนี่คือคุณทูลี่นะคะ เป็นแม่บ้านใช่ไหมอยู่มานานยัง 9 ปี เรากลับไทยกี่ครั้งแล้วอ่ะ แป้งเหรอ อ๋อ กลับไทยไปประมาณ4 ครั้ง ใน 9 ปีน้อยมาก ใช่ไหม ไม่หิวอาหารไทยเหรอไม่หิวแบบส้มตำปลา หิว ร้า แต่ว่าบางทีก็ไปเขียงเฉาบ้างก็มีอาหารไทย นี่คือคกที่นี่ป่ะ ครกที่นี่ครกของแม่ให้มาอีกทีนึงแม่สามีให้มาอีกทีนึงแต่ว่าตอนแรกมันสภาพดีนะ แต่ว่าเราใช้ ตำส้มตำยังไงไฟเลยดูดิไฟ มันก็ใส่ทีละนิดอ่ะใส่ไปทีนี้แล้วก็เทออกแล้วก็ใส่ใหม่อย่างนี้ ไม่บอกอะพี่จะขนครกมาให้แป้ง ใจมาก นี่ค่ะอาหารของเด็กๆนะคะ ก็จะมีเป็นแกงถั่วใส่ไก่กลิ่นถั่วลิสงแบบ เอาถั่ว สุ มา ด แทน มาก ที่กะทิอ่ะ คือนี่ไม่มีกะทิเลยถูกปะ ใช่ แต่เหมือนกะทิมากเลยอะ อ่าฮะ ใช่ คือ ปะ คั้นน้ำถั่วคั้น โอ้ อ่ะ โห อ่าฮะ right now อื้อหือ how is it ถั่วลิสงมากทุกคน เหมือนตอนมิ้นทำโยเกิร์ตถั่วลิสงกินเองเลยอะรสชาติอย่างนี้เลยอะอื้อหือ โอเค here ที่นี่อะนอกจากข้าวโพดก็คือถั่วลิสงนี่แหละ ใช่ไหม ใช่ ที่เป็นอาหารแบบที่คนเขากินกันนะคะอืม วิกตอเรีย มันเป็นข้าวของแม่ลูกน้ำพริกลงเรือนะคะนี่อันนี้ ดูนะคะคุณลงเรือ เผ็ดไหมอ่ะ เดี๋ยวลองก่อนแบบนึงได้ปะ อร่อย เผ็ดปลาแว่นนะคะทำไมอะลูกทำไร แย่งน้องแป้งกินน้ำพริกลงเรืออื้อหืออร่อย อร่อย อื้อหือ เขาบอกว่าแบรนด์เนี้ยอร่อย เอ้ยป้าแว่น ปลาแว่นเนี่ยปลาแว่นในเซเว่นอีเลฟเว่น ป้าแว่นเซเว่นอร่อยมากเฮ้ยดีมากเลย อันนี้อะไรอ่ะอ๋อ อื้อหือสวัสดียามเช้าค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ อยู่ที่ปูนมอค่ะ เป็นศูนย์การค้าแห่งแรกในเอสโตอาที่นี่ เปิดเมื่อไหร่นะ1991 right 1991ค่ะ 1991 นั่นแหละค่ะหน้าตาเป็นแบบนี้ How many malls here in Eswatini? There's 2 malls. อ๋อมีห้าง2 แห่งนะคะที่ Eswatini นะ One is here and one in Mbabane or One that's almost abandoned, it's almost shutting down. Okay. And the rest are in Nando Mbabane. over here Nando เขาบอกอีกห้างอีกอันหนึ่งก็คือเกือบจะไม่เหลือแล้วนะคะ ก็คือมีห้างเดียวนั่นเองอะคิดแบบ มีห้างเดียวนะคะประเทศนี้ แล้วก็มีนันโดสนะคะอันนี้ก็ อันนี้ ไก่ เป็นแบบใหญ่สุดละ ใหญ่สุดในเอสวาที่นี่ละ ก็คือเมืองเนี้ยที่แป้งอยู่ที่มันซีนี่ถือว่าเป็นเมืองใหญ่ที่สุดใน ใน เอ ประ ส เท วา ศ ตินีถูกไหม ใช่ค่ะ เพราะว่ามันจะมีอีกเมืองหนึ่งคือเมืองหลวงชื่อเอมบาบาเน่นั้นเป็นเมืองที่รัฐบาลเนาะพวกที่ตั้ง ใช่ รัฐบาลสถาน government ทูตต่างๆอยู่ค่ะ ฝั่งนั้น อันนี้เป็นเมืองคนอยู่นะคะก็จะเป็นอากาศดีมากนะทุกคน อากาศเย็นสบาย
So most of the business here mostly are owned by foreigners or When it comes to electronics like cell phones, Pakistan Pakistan is okay dominant, and this street it's just them. Pakistani street Pakistan street, just them having shops selling electronics, cell phones. okay They're the only ones in the country doing that, okay and I think maybe just 1% of just locals. and then the Indians they own supermarkets Indians, the only supermarkets. Yeah, and of course, when we go to Montap and industrial areas, you will see the Chinese with the factories, textile. okay นั่นค่ะ อันนั้นค่ะ คือศาลแห่งแรกในประเทศค่ะ เราจะข้ามมาที่ศาลแห่งแรกในประเทศนะคะ under the tree เราไม่ได้มองตึกนะทุกคน ไม่มีตึกนะคะ มันคือใต้ต้นไม้ต้นนั้นค่ะ มันคือคอร์ดนะคะ คนก็จะมานั่งปรึกษากันนะคะ พวกเราหัวหน้าเผ่า like chief of the Chief representing the tribe, people, the yeah. tribe. ทุกคนไก่หายมาที่นี่ คนหายมาที่นี่ ทะเลาะกันมาที่นี่ใต้ต้นไม้แห่งนี้ค่ะ เราจะตัดสินความจริงให้กับทุกคน มีเรื่องหนึ่งที่มินจะเล่าให้ฟังนะคะทุกคนอยากให้ฟังดีๆ คือมีคนเล่าให้มินฟังแล้วกันว่าที่เนี่ยเขาเชื่อเรื่องพ่อมดหมอผีมากๆนะมากๆมากถึงขนาดที่ว่าถ้าเราอ่ะมีคนทำของใส่เราอ่ะเราสามารถไปแจ้งความแล้วตำรวจอ่ะก็จะเอาผิดคนที่ทำของใส่เราเลยคือมันมีกฎหมายจริงๆจังอย่างเช่นยกตัวอย่างคนหนึ่งก็คือว่าเขาอยากให้คนนี้ตาย เขาก็เลยเอาชื่อคนนี้ใส่ไว้ในขวดแก้วนะคะแล้วก็บอกว่าหมอผีเขาก็บอกว่าพอใส่ในขวดแก้วเสร็จรอเวลาที่วันไหนที่มันดูเหมือนจะมีฟ้าผ่าอะไรอย่างนี้นะจังหวะที่ฟ้าผ่าเนี่ยให้เอาขวดเนี้ยปาลงก้อนหินและถ้าขวดก้อนหินมันแตกปุ๊บนะคนคนนั้นก็จะตายค่ะเขาก็เลยไปทำแต่เผอิญปาเร็วไปหน่อยแตกเร็วเกินฟ้าผ่าคนคนนั้นก็เลยไม่ตายแต่ว่าป่วยหนักมากคือแบบป่วยมาเลยอย่างเงี้ยคนนั้นเนี่ยก็เลยไปหาหมอผีคนที่ป่วยเหมือนแบบอยู่ดีเราป่วยได้ไงไปหาหมอผีบอกว่านายเอเป็นคนทำให้เธอเป็นแบบนี้คนนี้ก็เลยไปแจ้งตำรวจบอกว่าหมอผีฉันนะบอกว่าเธอเป็นคนทำให้ฉันน่ะบาดเจ็บแบบป่วยด้วยเครื่องรางของเธอตำรวจก็เลยโทรไปหาไอ้คนที่ปาขวดว่าเธอทำใช่ไหมแล้วสุดท้ายก็เลยต้องไปจ่ายค่าปรับเป็นเงิน800 แรนค่ะก็คือประมาณ 1,600 บาทนะเฮ้ยคือที่นี่มันเป็นเรื่องอย่างจริงๆคือคนเขาเชื่อเรื่องนี้จริงๆมันยังมีความเป็น animalistic เชื่อพวกสิ่งเหนือธรรมชาติพวกนี้นะคะเราจะไปตลาดซื้อของกันนะคะทุกคนเรารู้ว่าเราอยู่ที่แอฟริกาเมื่อเราเห็นทุกคนแบกของไว้บนหัวค่ะทุกคนอ๋อนี่สำหรับผม what is it for บำรุงผม What is it made from For hair, it's made it's from hair food marijuana. from marijuana Yeah, marijuana, and that's ทำมาจากกัญชาค่ะทุกคน it's like a moisturizer for the hair they use. อ๋อนี่คือที่หมักผมที่ทำจากกัญชาที่แอฟริกาค่ะทุกคนใช้หมักผม so this is also for the hair as well no this for the body for the body you use it yes I'm using this you have a great hair and great skin oh wow smell good okay smell this one what that one maybe I almost want to eat it. oh smell like jelly Yeah. ลองวางบนผิวแล้วจ้ะลองสิลอง โอ้ว้าว ได้อยู่นะ ผิวแห้งอ่ะ smell good Let me take that as a souvenir. อ๋อพี่มิน Okay. อันนี้กิฟต์พี่มิน for you oh thank you so much Yeah. a souvenir souvenir It's a French batch made in Swaziland. โอเค เดี๋ยวใช้ดีบอกต่อนะ ได้ใช้ดีเดี๋ยวบอกต่อใช้ดีเดี๋ยวบอกต่อ thank you so much เดี๋ thank ยว you เรา so จะได้ much เอาไปส่งขายในเมืองไทยอะไรอย่างงี้ what herb is it Oh. Okay, you burn it using matches so that the smoke can surround the house. When it surround the house,
bad spirit move away. But how do you know if there is bad spirit in the house? When you are dreaming strange things, Wow. So it's like when you have a bad dreams and you just feel uncomfortable, cannot sleep at night, then you just do it, and it helps. it can. The particular soil, even these are different types of soil. Oh. เชื่อนะคะก็คือมาเผยแพร่คำของพระเจ้านะคะเพราะว่าที่นี่เขาเป็นศาสนาคริสต์นะคะ Verse 7. Suso yini uyayithola ngekuphutshiswa kwami nangabe sengiye ethuneni. Amen เนี่ยค่ะเขาเอากษัตริย์หน้ากษัตริย์มาใส่เป็นผ้าถุงเลยนะคะทุกคน This is King Mswati third or Mswati 3 yeah นี่คือ King Mswati ที่ 3 นะคะ King คนปัจจุบัน ก็คืออยู่บนผ้าแบบนี้เลยนะคะ No pero si pone el capulana aquí allí es como sentar en su cara ¿no? No puedo sentar la cara de él. Entonces hay que ser en de frente โอเคเขาบอกว่าต้องไว้ข้างหน้าค่ะ สีไหนดีคะทุกคนยา โอเคไหมอุ้ยอันนี้ก็เท่อยู่นะ โอ้ แอฟริกันสไตล์ไปเลยค่ะ ได้อยู่ โอ้ ค่ะ ยโอเคค่ะ I feel like a bit like Bob Marley Bob Marley รู้สึกกูเป็นดัมมัมขึ้นมาด้านบนนะคะจะเป็นตลาดขายงานคราฟต์นะคะสวยๆอันนี้เรียกว่าชัมบ็อก Shambok. ชัมบ็อก What is it for? They use this to hit cows, cattle when they don't listen. They also use this when they want to hit a bad person. Okay Yeah, but you can be creative. You can also use this to kill snakes. เนี่ยมิ้นเห็นเขาใส่บนคอของสาวเอสวาตินีค่ะ Is this like Eswatini no? To put it on the neck What's for? Swazi tradition ที่เห็นด้านหน้านะคะจะเป็นชุดของผู้ชายนะคะที่จะไว้ใส่ตรงเอวพาดตรงบ่าต่างๆ ในงานพิธีนะคะเนี่ยก็จะคาดไว้ตรงเอวนะคะ อันนี้ไว้พาดบ่าค่ะเดี๋ยวขึ้นให้ดูว่าชุดเขาหน้าตาเป็นแบบไหนเอาขึ้น เดี๋ยวมินจะถอดออกก่อนเพราะว่ามินร้อนแล้วเหมือนกันค่ะทุกคน1 2คึบ ร้อนมากใช่ไหมมาในกระเป๋า นี่ค่ะคือแก้วเบียร์สำหรับส่งต่อการกินนะคะ เวลามันมีการเข้ามาร่วมชุมนุมกันแล้วเขาก็นั่งเป็นวงกลมกันนะคะ ก็จะมีแก้วนี้ในการใส่เบียร์ค่ะอย่าใช้คำว่าแก้วเลยค่ะใช้คำว่าอ่างเบียร์ดื่มไม่อั้นเขาจะดื่มกันทำไมน้อยๆอะดื่มทีมันต้องดื่มอย่างนี้สินี่ผักนะคะ อันนี้มะกรูดทุกคนดูมะกรูดดิ The nuts, the ground nuts. Oh, groundnut. Yes, you put it in tea, you boil it, you peel. Okay. It helps BP, sugar, whatever it is. Yeah, yeah. Help with what? Sugar. Yeah. Blood when you pressure? eat it, Yeah. Oh you wow. do it like this. You see, like this. If you do it like this, Oh gosh. then you cut it like this. Okay. Oh wow. Then you boil it, then you add the groundnuts inside. How you called it? Huh? How you called it? A mahala. Emahala. Oh wow. It's bitter? No, it's like chili. Very bitter. You said it's not. It's so bitter. I want you to test it. So that you can hear it. That's to make somebody It's to not cry. bitter. It's like Yes. my goodness. ที่นี่นะคะเขามีขายน้ำทะเลด้วยนะ โดยน้ำทะเลใส่ขวดแบบนี้นะคะสำหรับล้างซวยอ่ะคือเวลาซวยๆก็อาบน้ำทะเล เพราะว่าที่นี่มันเป็นประเทศไม่มีทางออกสู่ทะเลเขาเลยต้องขายน้ำทะเลกัน แล้วก็มาพร้อมกับดูดิสารข้างในครบหมดเลยนะคะ น้ำทะเลล้างซวยเอาไหมคะทุกคน
ก็มีในซูเปอร์มาร์เก็ตด้วยนะคะขายน้ำทะเลเขาใส่เป็นขวดๆแบบนี้ในมาร์เก็ตขายแต่ว่าในซูเปอร์มาร์เก็ตจะแบบทำเป็นขวดสวย เอาไว้ล้างโชคร้ายล้างซวย ๆล้างสวยออกไป นี่คือร้านประจำของน้องแป้นะคะ จะมาซื้อมะพร้าวที่นี่ ใช่ นี่ก็มีเกลือ มันคือบากาเนา ไม่เคยกินนะคะ เหมือนคอสฟิชนะคะ จาก แป้ โม ง ซัม เค บิ ย ก กินจากโมซัมบิกแต่ว่าไม่เคยซื้อจากที่นี่ แล้วก็มีกระเทียม มีขิง มีข่า มีพีนัทนะคะ เนี่ยนี่เขาใช้ทำอาหารกันเยอะมากนะ คือถั่วลิสงป่นกับมะพร้าว นี่นะคะเราก็มาเดินซื้อของอาหารและของกินด้วยที่นี่เขาปลูกอะโวคาโดด้วยนะคะเนี่ยที่นี่จะปลูกมันอะโวคาโดเยอะเนาะแล้วก็ข้าวโพดนะคะแล้วก็ผลไม้ต่างๆเลยเต็มไปหมดเลยนะแล้วก็จริงๆแล้วเมื่อกี้มินก็ถามฟาบิโอว่าคนที่นี่เขาอดอยากจริงหรือเปล่าเพราะที่เราอ่านข้อมูลมาเขาบอกว่า 100,000 คนจากประชากรเนี่ย1 ล้านคนในที่นี่นะคะประมาณ 10% อ่ะใช้ชีวิตอยู่ด้วยอาหารบริจาคอีก 330,000 คนซึ่งก็คิดเป็นเปอร์เซ็นต์เยอะมาก 30% ของที่นี่นะคะใช้ชีวิตด้วยความแบบยากจนอ่ะคือเหมือนไม่ได้กิน3 มื้อต่อวันจะกินแค่1 มื้อต่อวันอะไรเงี้ยเราก็ถามเขาเหมือนกันว่าคนที่นี่ยากจนขนาดแบบไม่มีจะกินไหมเนี่ยเขาก็บอกว่าอาจจะไม่ได้รุนแรงขนาดนั้นแต่ว่าประเทศในแอฟริกาหลายๆแห่งอ่ะเขาจะหงายการ์ดความยากจนอ่ะเพื่อไปขอความช่วยเหลือจากต่างชาติแล้วก็เอาเงินบริจาคเข้ากระเป๋าตัวเองค่ะนั่นแหละซึ่งเราจริงๆเราก็เห็นกรณีนี้เหมือนกันที่เอธิโอเปียเป็นต้นนะเขาก็ยังมีคนบริจาคกันอยู่ยังใช้ภาพเดิมผ่านมาหลาย10 ปีก็ยังใช้ภาพเดิมทั้งที่มินไปมาเองจริงๆเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นขนาดนั้นแล้วนะคะประมาณHi Johnny, Corner. Sakila. Sakila. That's a traditional attire. Are you from here Yes. from Eswatini Yes, I'm a Swazi. By pet. Where are you going No, to Msanga. to Umlanga Msanga, the returns. The returns. and this is the traditional outfit Pardon? Yes. traditional outfit Yes. what is this for Yeah, it's Sagila, Senegal. Sagila. Sagila Yes. it's to walk No, it's just for traditional. When you are in traditional, you must be in possession of this always. okay and then this what is this for It's just part of the decorations. decoration It's part of the attire. and this It's a loin skin. animal from which Yeah. animal It's not a springboard. What is impulse? impulse Impulse. อันนี้ก็ Yes. คือ impulse Yeah, impulse. It's this. อันนี้เรียกว่ามาเฮียนะคะมาเฮีย Mahia. Muhelwane. Muhelwane. Maherwani Muhelwane. very nice thank you so much Maybe. see you in Umlanga Yeah, Umsanga. Umsanga. The returns. Umzanga Umsanga. It's Umsanga. HL. UMHL. Umzanga Ah, Umsanga. Sa. AHL. Za No, HL. Za Not Z, not Z. Umzanga No. Umzanga Umsanga. Umzanga thank you so much That's beautiful, yes. thank you so much Thanks for Bye. Have a nice day. Have a very good holiday in Swatini. thank you See you next time. see you Yeah, we bring some more tourists again. okay Bring some more tourists, man. Thank you. thank you ตอนนี้เรามาอยู่ที่มาซาป้านะคะซึ่งเป็นเมืองแห่งอุตสาหกรรมค่ะมองไปทางไหนก็จะมีแต่โรงงานอุตสาหกรรมนะคะทางซ้ายขวาหน้าหลังก็จะเป็นโร แล้ว ง ก็มี งา แบ น บโรงงานให้เช่าในนี้ All over the world. อันนี้คือโรงอาหารพี่มินเขานั่งกินข้าวกันแบบนี้
พอพักเที่ยงเนี่ยเห็นไหม So here the women, some of them. ไงโรงอาหารค่ะ เป็นโรงอาหาร แถวนี้นะคะเป็นโรงงานทอผ้านะคะ โดย 40% ของผู้หญิงที่นี่จะได้รับการจ้างงานอยู่ที่นี่นะ แล้วก็ผ้าจะถูกส่งออกไปทั่วโลก It's Chinese factory Chinese yeah. factory. เป็นโรงงานเนี่ยเขาก็นั่งกินข้าวกันอย่างเงี้ยค่ะ สาวโรงงานนะคะ ดูสิ What do they eat โรงอาหารของเขาเนี่ยมีนอนด้วยเนี่ยข้างๆเนี่ยมีนอน They eat pap, Pap which is With emasi? the Maize meal? maize milk maize yeah meal with emasi yogurt. ก็คือแป้งข้าวโพดผสมโยเกิร์ตนะคะ ปั๊บ โดยหญิงสาวเหล่านี้นะคะ เงินเดือนส่วนใหญ่ก็จะประมาณ 3,000-4,000 บาทนะ โดยหญิงเจ้าเงินเดือนนี้ก็ต้องใช้เลี้ยงทั้งครอบครัวเนาะ ต้องจ่ายทั้งค่าเช่าบ้าน ค่าอาหาร ค่ารักษาพยาบาล แล้วค่าเล่าเรียนลูกค่ะ เพราะว่าที่นี่นะ การรักษาพยาบาลแล้วค่าเล่าเรียนพวกนี้นะคะ ไม่ฟรีเลยสักอย่าง ทำให้เพื่อประหยัดเงินนะคะ หลายครั้งพวกเธอเนี่ยก็ไม่ได้นั่งรถบัสกลับบ้านนะ ใช้เดินกลับบ้านนะ เดินเท้ากลับบ้านแล้วก็เดินเท้ามาทำงานนี่แหละค่ะ เราผ่านโรงงานชาวจีนนะคะ เราจะไม่แวะร้านจีนก็ไม่ได้นะ ร้านจีนนี่คือเป็นเหมือนสายเลือดแดงของคนเอเชียทั่วโลก ที่สุดของไทยเลยนี่ค่ะข้าวสารอันนี้เป็นข้าวสารที่แป้งซื้อกินประจำเลยไทยแลนด์หอมมะลิตามมาสวรรค์ค่ะ ขอบมาริตามาสวรรค์ขอบคุณเขาสิแป้ง ขอบคุณค่ะ ที่อิมพอร์ตมาสวอซิแลนด์ ส่วนนี้นะคะคือรูปของกษัตริย์อึมสวาตีที่ 3 Queen Mother แล้วก็ President นะคะ ทุกช็อปจะมีรูปของ 3 คนนี้นะคะ ความน่าสนใจของระบบการปกครองนี้มันจะเล่าให้ฟังในร้านจีนนะก็คือว่าตอนที่กษัตริย์อึมสวาตีที่ 3 เนี่ย ขึ้นมาครองราชย์นะคะ พระองค์แค่ 18 ตอนนั้นเนี่ยเหมือนพระองค์ก็ยังเด็กมากอะเนาะก็เลยจะมี Queen Mother นะคะ ซึ่งก็เป็นแม่ของกษัตริย์องค์เดิมเนี่ยอยู่บนตำแหน่งด้วย แล้วเธอก็อยู่แบบไม่ออก มันก็เลยกลายเป็นที่มาของการปกครองแบบ Dual King อะคือการปกครองโดยมีกษัตริย์ 2 องค์ ก็คืออึมสวาตีที่ 3 แล้วก็ Queen Mother ค่ะ เป็นแห่งเดียวในโลกที่มีการปกครองแบบนี้ ก็คือแปลว่ากษัตริย์อึมสวาตีที่ 3 มันจะมีอำนาจสมบูรณ์ก็ต่อเมื่อ Queen Mother เนี่ยเขาเห็นด้วยค่ะ มันเป็นแบบนี้อันนี้คือเต้าหู้นะคะมันมีกึ่งสำเร็จรูปทั้งหลายนะคะ แต่ไม่เห็นมาม่าที่ไหนครับคุณส่วนใหญ่เป็นแบบจีนหมดเลยอ่ะ Why didn't you leave Eswatini? Why you stay? My parents like it here. I think being here for over 40 years, this became home, and they came here very young. They got used to the air, the climate, the people. They developed this new culture, and all my sisters around the world, they also love it here. They call this home, so this became home. And coming back here, for me, it makes no difference because I'm already familiar with the air, the food, the people, the culture. What do you like the most about Eswatini? Well, you saw today we took a walk around the city, Manzini, the most busy city in the country. People are polite, friendly, humble, and you're not harassed. We saw the experience we had at the market. They don't harass you, Yeah. And this is, I think this is also a very rare quality compared to the other African countries, eh? What about Thailand? People are nice, humble, and sweet. Thailand is second home. I love it. I love it. What about you? I love เมืองไทยค่ะ I mean, what do you like the most about Eswatini, or if you like it? คน simple life คือเหมือนเขามีความสุขอะไรเล็กๆน้อยๆอ่ะคือแบบสิ่งเล็กๆน้อยๆเขาก็แบบรู้สึกว่ามันแบบเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ก็คือแบบเขาแฮปปี้กันอ่ะอะไรประมาณเนี้ยอันเนี้ยคือแบบปังชอบในสวอติแลนด์แต่ว่าถามว่าอยากอยู่ในสวอติแลนด์ไหมจริงๆก็ถ้าย้ายประเทศได้ก็อยากย้ายเพราะว่ามันเป็นคนไทยคนเดียวแล้วก็ไม่มีเพื่อนเลยแล้วก็อาหารการกินก็แบบไม่มีคือต้องแบบขับรถไปอีกประเทศหนึ่งอะไรประมาณเขาไม่ใช่ขับไปอีกเมืองนะคะทุกคนขับไปอีกประเทศหนึ่งมันยากเหมือนกันเนาะใช่ค่ะ So many people Cheese. ขึ้นรถมาเพื่อยืนอ่ะรถตู้มีตั๋วยืนทุกคน What คนมาเพิ่มเข้ายังไง 1 2 3 4 You give me $50
18. Make discount for me. No discount. Oh, so 5 of you in here. Yes. Wow. The whole Wow. house. โอ้โห เอา Oh my god. That's just so difficult. โอ้ควันมันเยอะมาก ไม่ไหวแล้ว ร้องไห้ทั้งวัน